ดีค่ะวันนี้นะคะก็ปกติแล้วนะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบโจทย์กับคนที่เบื่ออาหารเช้านะคะแล้วก็จะทำให้มันน่าตื่นเต้นกว่าเดิมนะคะโอเคเราก็จะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะขอจะอุปกรณ์แบบนี้นะคะโอเคนะคะอุปกรณ์ก็มาแล้วนะคะอย่างแรกนะคะที่เราต้องเตรียมก็คือถ้วยนะคะถ้วยใส่น้ำจิ้มธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ช้อน2 คันนะคะช้อน2 คันแล้วก็ส้อม1 อันนะคะส้อมแล้วก็จานแล้วก็แก้วใส่น้ำก็เหมือนเป็นถาดนะคะแล้วก็ทิชชู่แล้วก็กับข้าวนะคะกับข้าวเนี่ยจะเอาเมนูอะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเอากับข้าวแล้วก็อย่างนึงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำกับข้าวนะคะน้ำและข้าวนะคะก็อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องเอาถ้วยติ๊กมานะคะเอาถ้วยติ๊กมาก่อนเลยนะคะช้อนที่มันไม่ได้เป็นคู่ของมันนะคะช้อนนะคะไม่ว่าจะช้อนแบบไหนก็ได้นะคะหรือซ่อมก็ได้นะคือแล้วก็เปิดหน้าของข้าวเลยเดี๋ยวเราก็ใส่ทัพพีนะคะใส่ทัพพีนะคะตักข้าวเลยค่ะนี่นะคะตักใส่เลยก็ได้มาแล้วนะคะแต่ยังไม่พอค่ะเอาตามที่เราชอบเลยนะคะคิดเองให้เป็นแบบนั้นก็แล้วแต่นะคะเราจะกินข้าวเท่าไหนปริมาณไหนนะคะก็เลือกของเราเลยค่ะกดนะคะแม่ไม่ได้อุ่นผัดไม่ใช่เลยนะอุ่นไหมลูกต้องอุ่นไหมคะไม่ต้องนะอุ่นเอามันมาเนี่ยค่ะเมื่อนี่ก็เอาปลาโชว์ค่ะแม่เอาอันนี้ค่ะก็ได้แบบนี้เองแล้วก็เอาจานมาแล้วค่ะแล้วก็แบบนี้แล้วก็ข้าวเอาที่มันเอียงๆหน่อยนะคะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วก็เอาออกเลยก็ได้แล้วนะคะโอเคค่ะก็วางถ้วยก่อนนะคะต่อไปเราก็จะเอามากับข้าวของเรามาเลยนะคะแล้วขอแป๊บหนึ่งนะคะ